นี้ผมอยู่ที่เกาะยือลาปีเกาะในตำนานจังหวัดปัตตานีทางใต้มีดวงการปลาหาสีชมพูที่สมบูรณ์มากเดี๋ยวเราไปดูกันเกาะยือลาปีตกใจเลยว่าบ้านเรามีแบบนี้ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของปะการังที่นี่ไม่แพ้ที่ใดในโลกนะรู้ตัวแบบผือความสวยความงามมันอยู่ที่บ้านเราปัตตานีบ้านเรานะสวัสดีครับผมเต้ยโกเว้นก่อนไปไม่เป็นครับตอนนี้นะเต้ยอยู่ที่พระพารวมใจประชาอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีครับโดยในอดีตที่ผ่านมาครับทุกครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9เสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยครับท่านก็จะเสด็จมาที่นี่นะครับซึ่งตรงจุดนี้ครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมจะพาเพื่อนๆไปยังเกาะในตำนานของจังหวัดปัตตานีเกาะแห่งนี้ก็มีเรื่องเล่าแนวๆเกี่ยวกับว่าความอกตัญญูของลูกกับบุปการีแล้วเขาตั้งอยู่ที่กลางทะเลแบบโดดเดี่ยวไม่มีอะไรรอบๆเลยนะแต่ความพิเศษก็คือข้างใต้ครับเขาจะมีซีแฟนหรือว่ากาลปังหาสีชมพูที่สมบูรณ์มากซึ่งเหมือนเดิมนะครับตัวผมเป็นเด็ก3จังหวัดชายแดนใต้เนาะเป็นมา20 กว่าปีแล้วแบบไม่เคยรู้เลยว่า3จังหวัดบ้านเรามีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับจะเป็นยังไงตามมาดูครับเป็นไงบ้างแวร์จากที่ผมลงคลิปดำน้ำรถถัง25 ลำเป็นไงบ้างเลยถือว่าโอเคครับถือว่ามีผลตอบรับจากสมาชิกเพราะว่าคนจากกรุงเทพก็มีมาจองมาครับก็มีมาครับมีดำน้ำมาเรื่อยๆเลยครับช่วงนี้แผนวันนี้เป็นยังไงบ้างครับโอเคแผนวันนี้ก็คือเราจะเดินทางด้วยเรือกอและเรือกอและของซิกเนเจอร์ของ3จังหวัด2จังหวัดทั้งปัตตานีและนราธิวาสนะครับเดินทางเรือกอและขนอุปกรณ์ลงทั้งหมดเนี่ยครับลงเรือกอและระยะทางเราจะเดินทางจากเรือกอและไปถึงที่เกาะลอปีเกาะปูลาจราปีเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆครับแล้วเราจุดดำน้ำที่นั่นมีทั้ง2ไซส์มีฝั่งทิศเหนือและฝั่งทิศใต้แต่วันนี้เราจะลงทางทิศใต้นะครับต่างกันยังไงครับเหนือกับใต้เนี่ยครับเหนือกับใต้นี่ความอลังการมันต่างกันนะครับเพราะว่าทางทิศใต้เนี่ยทางทิศใต้มันมีกระแสน้ำที่พัดเข้ามาตลอดนะครับมันจะทำให้ปะการังอุดมสมบูรณ์กว่าทางทิศเหนือมันเป็นน้ำที่นิ่งเรือดำ2ไดวันนี้นะครับแล้วก็เรือกอและเดี๋ยวจะทำวิธีการลงก็คือลงแบ็กโรนะเหมือนแบ็กโรนู้นนะกับไงหลังลงเป็นออริจินอลนะครับออริจินอลก็โลโก้ไดของแท้เลยนะครับกับเรือกอและนะครับความลึกประมาณเท่าไหร่ได้ครับที่นี่สูงสุดที่นี่ประมาณ18 เมตร 19 เมตรสูงสุดและลึกสุดแล้วครับลึกสุดแล้วครับและเราก็นั่นแหละความปลอดภัยมันดีกว่าถ้าสำหรับดำน้ำขั้นพื้นฐาน Open Water นี่แนะนำนะครับมาเรียนที่นี่แล้วมันจะความอลังการครั้งแรก first impression แล้วมันจะโอเคมากครับนี่นะครับเป็นลวดลาย3วัฒนธรรมนะครับไทยจีนแล้วก็มาลายูนะครับสำหรับเรือก่อนแรกเนี่ยครับชาวประมงจะเคารพมากเลยครับเวลาก่อนจะขึ้นเรือครับส่วนมากก็จะถอดรองเท้าก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นแล้วพอไปอยู่ข้างบนเลยเขาจะแนวว่าไม่พูดไม่ดีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมาปัตตานีนราธิวาสนะครับก็อยากให้มาลองนั่งเรือก่อนและดูนะความพิเศษของเกาะลอปีนี้เป็นไงบ้างครับความพิเศษก็คือความอุดมสมบูรณ์ของปะการังนะครับมีตั้งแต่ปะการังดอกไม้ทะเลที่เป็นทุ่งลานกว้างเลยครับและปลานีโมอินเดียแดงปลานีโมส้มก็มีนะครับแล้วก็ปะการังฟองน้ำครบนะครับที่ครับหัวครับมันฟองมีหลายจุดมากนะครับแล้วก็ไฮไลท์สุดเลยนะครับเป็นทุ่งซีแฟนสีชมพูนะครับเป็นดงซีแฟนสีชมพูหลายต้นมากมันเยอะมากนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์สุดๆของที่นะครับแล้วก็ในอ่าวไทยเนี่ยครับผมว่าน่าจะติดอันดับว่า1-5เลยนะครับว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ของปะการังมากๆครับนี่เทียบจากที่แบกเคยไปมาหลายๆที่ใช่ไหมใช่ครับใช่เลย
ก่อนลงเราจะทำ body check นะครับ begin ก็คือ BCD คือเช็คกับเพื่อน เช็คครับเช็คอุปกรณ์ครับผมใช้ BCD ครับผมเช็ค BCD เติมลมเข้าโอเคครับเติมลมออกครับผมเวทใส่เวทยังครับ เรียบร้อยครับ ครับ release ครับ release แน่นยังครับทุกเอว buckle ทั้งหมดเลยครับแอร์อากาศเปิดยังอากาศเหลือมีเท่าไหร่ครับอากาศมีเท่าไหร่ครับ 200ครับ 200อาการเป็นไหมอาการปกตินะครับ หอมมากครับ โอเคครับโอเคฟินหน้ากากพร้อมก็เดี๋ยวพร้อมที่จะลุยน้ำได้เลยครับขึ้นแรงนะครับขึ้นแรงมากนะครับเกาะยืนลาบเอครับเดี๋ยวผมไปดูภาคใต้นะไปดูภาคใต้ปุ๊บพร้อมครับพร้อมครับพร้อมไหมใส่มือใส่ปากครับผมเห็นครั้งแรกตกใจเลยคือดอกไม้ทะเลอะครับเยอะเป็นทุ่งลานกว้างแบบไม่เห็นพื้นดินพื้นทรายเลยครับซึ่งถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปดำน้ำของผมที่ผ่านมานะคงจะสังเกตได้เลยครับว่าผมไม่ค่อยโฟกัสพวกปะการังแข็งปะการังอ่อนฟองน้ำครกสักเท่าไหร่เลยนะครับแต่พอมาที่นี่คือมันเยอะจริงๆผมไม่รู้เยอะผือนะครับจนทำให้ผมรู้สึกตื้นตันใจในความสมบูรณ์ของท้องทะเลที่นี่เลยครับคราวนี้นะถ้าเพื่อนๆดำมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับสิ่งที่ผมขอบอกกันเลยครับว่าเท่าที่ผมดำน้ำมาในฝั่งอ่าวไทยเนี่ยครับผมไม่เคยเห็นกระปังหาสีชมพูที่เยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยครับแล้วยิ่งเพิ่งรู้อีกว่าอยู่ที่บ้านเกิดใกล้ๆเนี่ยครับโอ้โหไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกยังไงเลยครับ กระปังหาไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่พืชนะครับแต่เป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับปะการังครับที่นี่มีทั้งสีชมพูและสีทองเลยน้องเขาอะครับมักจะชอบอยู่ในที่ที่มีน้ำเชี่ยวน้ำแรงๆอะคือจะได้พัดอาหารมาให้กินนะครับเพราะน้องเขาออกไปหาอาหารไม่ได้ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับกระปังหาครับตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากขึ้นทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นจากนักดำน้ำเองนะครับที่ยังไม่มีทักษะในการลอยตัวหรือ perfect buoyancy ที่ดีแล้วไปเตะเอาปะการังนะครับการตกปลาผิดวิธีการทิ้งขยะลงทะเลรวมไปถึงบรรดาผู้ที่คลั่งไคล้เครื่องรางของขลังที่ทำจากกระปังหานะครับซึ่งถ้าถามว่าถ้าปะการังตายแล้วทำไมเหมือนเราอยู่บนบกนู้นมันจะเกี่ยวอะไรกับเราผมบอกให้เลยครับว่าถ้าปะการังไม่มีอยู่แล้วความล่มสลายมันจะเป็นล้มแบบต่อกันเหมือนโดมิโนคือปลาในมหาสมุทรเนี่ยครับเกือบครึ่งเลยหากินในแนวปะการังนะครับและปลาก็เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญสำหรับเราใช่ไหมเมื่อไม่มีปลาให้ทานความยากจนนะครับมันจะตีวงแคบมาจากบริเวณชุมชนชายฝั่งก่อนนะครับแล้วค่อยๆคืบคลานสู่เมืองหลวงและคราวนี้อุตสาหกรรมประมงและครอบครัวชาวประมงนับล้านครัวเรือนทั่วโลกก็จะหายไปนะครับพอผมเห็นความเชื่อมโยงระหว่างตัวเรากับปะการังแล้วครับถึงเราจะอยู่บนบกครับแต่มันกระทบว่ะมาครับเรามาช่วยห่วงแหนสิ่งแวดล้อมที่สวยงามนี้ให้อยู่คู่กับท้องทะเลไปตับนานแสนนานกันเลยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเกาะกันนะครับมีปูเต็มเลย
วันพอยโอ้เป็นหินหมดเลยนะระวังแม่ 3-2อีกโอ้ผมว่าแล้ว ทูพอยเราขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดของเกาะนี้กันนะโอ้เป็นหินสวยมากนะ เป็นเลเยอร์เลยตะปุ่มตะปำอ่ะนี่ดูสภาพหินนะครับความเป็นมาของการเกิดของเกาะนี้ครับมีตำนานมีเรื่องเล่าหลายตำรับตำรามากเลยครับซึ่งตำนานนี้ครับผมต้องขอบคุณข้อมูลจากท่านเวมายาสิงซิเดะมากๆเลยนะครับคือสมัยก่อนนะครับมีครอบครัวหนึ่งมีแม่ชื่อว่ายืลาปัตส่วนลูกครับชื่อว่ายืลาปีครอบครัวนี้ครับมีฐานะยากจนมีอาชีพรับจ้างทั่วไปต่อมาครับเมื่อยืลาปีอายุประมาณ 15-16 ปียืลาปีก็ขออนุญาตแม่ไปเรียนป.น.ที่นอกเกาะแม่ก็ให้ไปโดยให้ตูปะไปทานบนเรือด้วยตูปะก็คือแนวขนมต้มหรือข้าวเหนียวที่ห่อด้วยใบกระเพาะนะครับเป็นอาหารท้องถิ่นของที่นี่นะครับหลังจากนั้นนะครับยืลาปีก็ได้เรียนเป็นเวลา10 ปีซึ่งเป็นเด็กเรียนเก่งนะครับฉลาดเลยนะครับก็เลยมีคนสนับสนุนให้เป็นทนายแต่ก่อนที่จะเป็นทนายครับยืลาปีก็ขอนั่งเรือกลับมาหาแม่ก่อนพอแม่เห็นนะครับแม่ก็ดีใจมากๆนะครับแต่ความที่แม่แก่แล้วนะครับยืลาปีก็จำไม่ได้แม่ก็บอกว่าถึงแม่ลูกจะจำไม่ได้นะแต่ขอให้นำตูปะนะครับไปกินก็พอแต่แล้วยืลาปีก็ไม่ยอมรับครับว่าบุคคลนี้ครับเป็นแม่ก็เลยถีบแม่ล้มลงแล้วจึงนั่งเรือกลับไปโดยไม่สนใจแม่เลยแม่เลยรู้สึกเจ็บปวดครับที่ลูกกระทำกับแม่แบบนี้แม่จึงโยนตูปะลงไปทะเลเพราะความโมโหนะครับแล้วก็สาปแช่งว่าถ้าตูปะไม่โผล่ขึ้นมายืลาปีก็จะขึ้นฝั่งไม่ได้และเมื่อยืลาปีล่องเรือไปถึงกลางทะเลทันใดนั้นก็เกิดเหตุไม่คาดคิดมีพายุใหญ่เกิดขึ้นทำให้เรือของยืลาปีครับอับปางติดอยู่กลางทะเลหลังจากนั้นนะครับเวลาผ่านไปท้องเรือที่อับปางครับก็โผล่ขึ้นมากลายเป็นเกาะก็คือเกาะยืลาปีในปัจจุบันครับนั่นแหละอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนนะครับว่าถ้าเราได้ความรู้ความเข้าใจในสิ่งมีชีวิตที่มีความเปราะบางมันจะทำให้เราครับยิ่งรู้สึกรักทะเลและอยากให้มันอยู่กับเราไปอีกนานเลยครับคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนคอยติดตามได้เลยครับ